สบายดีพี่น้องสวัสดีสบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้มาเล่นเฮือนน้าสาวเด้น้าสาวสบายดีมาเล่นเฮือนน้าสาวเลยสิซุ่มแกงหน่อไม้กันให้แม่มอนแกงหน่อไม้ให้กินอยู่เด้หน่อไม้พี่น้องแกงหน่อไม้ตอนเที่ยงหุงข้าวเจ้าพี่น้องไปกินน้ำแม่มอนเด้อมาพี่ก็เอาแม่มอนมานำคือเก่ามานำแกงหน่อไม้พี่น้องในวัตถุเฮาแกงใส่จิบไปเลยผักขะแยงนี่ผักขะแยงพี่น้องใส่ผักแล้วนี่พี่น้องบริเวณเฮือนเพิ่นนี่ก็เฮือนคนข้างๆทางฝุ่นสิเป็นดินของอ้นเดินติดกันกับของอันน้าสาวทางหัวทางสวนเบื้องนั้นเป็นของอ้นเดี๋ยวเฮือนน้าสาวสิติดถนนเลยพี่น้องนี่ก็ครัวเพิ่นยังบ่แล้วเพิ่นยังสิเฮ็ดครัวออกมาอยู่นี่ก็ข้างๆเฮือนน้าสาวมันมาแวะเล่นเฮือนน้าสาวมาแวะโคต้นมะม่วงอ้นปลูกต้นมะม่วงไว้อย่ามันแห้งตายก็เลยมาแวะเล่นกลับมาหาแม่มอนคือเก่าใส่เก่งนะคะพี่น้องกำลังพดเลยโอ้ยแต่แซ่บขนาดว่ามาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินกันเด้อซุ่มแกงหน่อไม้เด้อมื้อนี้ได้แกงหน่อไม้ซุ่มกันเนี่ยนี่ทางหลังบ้านเพิ่นพี่น้องสิเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ภาคหัวนี่ก็สิเป็นดินอ้นก็ได้สั่งเสาไว้แล้ว15 ต้นสิมาปลูกเพื่อนอยู่นี่แหละพี่น้องไก่กันน้าสาวปลูกต้นมะม่วงอยู่นี่ต้นหนึ่งพี่น้องพุ่นแหละสวนพุ่นน่ะต้นหนึ่งดินบริกวางนะหอมๆเห็นไหมพี่น้องเห็นไหมแดดแห้งๆเลยอยู่อันพอดีมาอยู่อันใกล้อันน้าสาวเพื่อนแล้วก็จะเอาแม่ใหญ่มอนมาอยู่นะพี่น้องเลยเงาอยู่คนเดียวนี่ก็เพื่อนของน้าสาวเพื่อนเรายังบริเหตุบริกวางได้ขีดดินเพิ่นกันเลยสำคัญกับอันดินของโอนเราเห็ดกับเราอยู่ทรงภูมิเราเอาบกวงปันใดเพื่อนเราก็พออยู่เห็ดน้อยๆโอนกับเสียดจำนี่ละกาว่าหดเรื่อยๆเลยพี่น้องเอ้ยเห็นไหมจะเสพขนาดคุณใส่ครับขะแยงผักขะแยงผักคะใส่กันเลยใส่มืดบ่ใส่ไปเลยมันจะหอมแม่ใส่ลายหอมหลายอ่ะใส่ลายหอมหลายครัวน้าสาวเพิ่นก็ยังบ่แล้วยังก็เลยเห็ดน้อยๆไว้ก่อนเนาะเพิ่นก็สั่งเสาพร้อมกันกับอดเลยได้เพิ่นสิเห็ดอันเฮือนครัวก็ออกมาแล้วเป็นอะไรเป็นอันจบพิธีมันบอกซิมบัดเนี่ยสุดท้ายก็คือซิมเป็นอะไรแซ่บอีกแล้วได้พี่น้องเอ้ยตั้งกล้องกินเลยพี่น้องตั้งกล้องกินเลยมากินกันเด้อสบายดีมาเด้อเต่าน้ำเมมอนเด้อแกงหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อเมื่อนี้น้ำมาหลินเพื่อนน้องสาวเพิ่นได้แกงหน่อไม้มาพากันแกงหน่อไม้ซุ่มกันว่าซั่นแกงหน่อไม้ซุ่มกันเมมอนเป็นคนแกงมากินกันมาแซ่บซีมือแม่มอนน่ะหุงข้าวเจ้าตอนเที่ยงแซ่บเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อมาทุกคนทั้งไก่มาเด้อแกงหน่อไม้สบายดีพี่น้องมาเด้อกินข้าวเด้อกินแกงหน่อไม้คนมันกินข้าวเอาไปใส่บาตร
นเพียงพอดี ถ้าเขาไม่เผาอะไรมันหมักปะ ใช่เลยเดียว หมักไปเอาค่ะถ้าบ่หมักบ่มันแต่ปลาคาแล้วมันหอม ถ้างามเนี่ยแซ่บราคางามเนี่ยนะ มันบ่ถือคนเนาะบ่สม ราคางามผลน้ำหมดแซ่บ ต่อ ตัว เสือก่อนพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อแกงหน่อไม้ซุ่มแซวยำเที่ยง มาใหม่ยังอยากคมอยู่เลย อืม แซ่บไปชมไม่แซ่บเลย พอดีป่ะ ดีแซ่บบ างคนเขาก็ว่าคมมีดีเด้ เนื้อในบ้านไม่นี่นะทำไมร่วมมิตรจำไทยไปบ้านคนกัน น้ำมันรวมอยากหาแต่น้ำมันไหลมันบ่อยากมีไม่อยากมืดเลยเนาะ ไปหาสวนหาเหรอครับ คุณอยากไปคุณปลาชวนมัน ทำไมร้ายลูกหน้าวกับร้าย ไม่นายไปดิน ไปเนาะพาเราขี่รถ ไม่นายยังไป หาคนลงปลาไปถ้ามันมีน้องปลามันก็แบบ น้ำเลิกปะ อ้วกใหญ่ คึกปลาหยาน้ำเลิก ยามอย่างเงี้ยสบาย น้ำมันเลิกน้ำเลิก ก็ถึงกินปลา จองเอาพออาหารหวานซะก่อนจองเอา ใช่ห้องทาเขาเจ้าไปกินมีร้านอาหารนะแบบผูหมานผูบ่ได้กับบ่ได้อะไรจะได้ติดปลาเขาตั้งใจจะเอามันอันนี้เนี่ยได้ผมทำผลิตเนาะมันกินซ่าแบบตึ๊ดขึ้นมาแล้วปี้ตึ๊ดขึ้นมาแล้วปี้คนเลยดูนะเขาเอามาให้เขาเจ้าเห็ดแบบเป็นโลเหรอครับผมไม่ยากเขาอยากเห็ดแบบแข่งกันนะ เดินอยู่ข้างทางน้องเดียวคนเดินไปทางเลยริมทางจังหวัด สิได้มาอยู่ใกล้กันเลยพี่น้องมันใกล้นะสาว บ่นจะเริ่ม นี่นะ ไม่มีอะไรคนนะ ไม่อยากเขาแล้ว เนี่ยยังแบบมาเห็ดหน้าอยู่เล และ ย เขาเซ็นห้องแถวเองข้างๆเนี่ยเห็นบอกว่าตั้งกันล่างเล็กเลี้ยงๆอยู่ มันบ่ เป็นห้องแถวคนเสาเองที่มีแต่ห้องแถวได้แถวนี้ ดีเลยชุมชนดี มีจำนวนเนาะมันเงียบนะ เขาดึงไฟฟ้าลง ดึงเนาะ เขาต่อหันก็ได้แล้วกัน ดึงได้แล้วมันก็ได้ออกเงินน้ำเขาใกล้ๆมึงสิใกล้ยังไงบ้านพักขนาดเงินรถมันโตมากก็ดึงสายมันก็น้อยเดียวนะเอามอน เพราะนั้นเวลามันใกล้ ไฟลงฮะ อยู่นี่เขาใส่ลายละไฟกูอยาก ไฟลงในตัวนั่งนะเพราะว่าหัวแบ่งใหญ่แล้วเรา ห้องใหญ่แล้ว200,000พระ เดินนั่งเนี่ยจะดึงเลยล่ะเห็นไหม ดึงอันนี้ละให้ประดับตุ๊กกระตุ๊กมันหมอกแบ่งน้อยเด้เขาใส่ไฮไลท์ ไปกับเขา ถ้าว่าอยากใส่เอนี่ค่ะ เขาจะจะเอา เอา บบ อ อก ก ไป ไป เล เลย ย นะ นะ ใส่ เขาโทรรักนี่ มีน้อยดึงเลย เราแบ่งเลย ลูกค้า จะบอกมา ก็คิดเอาเมื่อละล้านมันเป็นคนดึงมาทีแรกมันก็มาสิโตได้ใครพอเพื่อเขามาอยู่ใครอยากใส่เองจะใส่นะ ไปไปกับเขา อ้าวจักแอร์ตู้เย็นแล้วห้องเสาแต่ละห้องมันบอกมันตรงนี้อยู่แล้ว
คันครอบครัวมาอยู่นะเนี่ยเขาก็เลยจะ หมอแบ่งเอาบอกใหญ่เลยเกี่ยวไพ่สี่สายผู้เดียวใส่ ของผมมึงเห็นเองเนาะ เขาหมอใหญ่ กินผัก ท่านแพ้นะเขาไปอยู่แถวนะคะเด็ดต่อสุภาพอ่ะเขาไปอยู่แถวป่าต้น คลิปนี้เลยสุดาทีละน้องเนาะแม่มอนจะอิ่มเลยรอติดตามคลิปหน้าเด้อน่าได้กับสมจิตสมใจเด้อกำลังใจแม่มอนแม่มอนก็จะสู้ตลอดไปสวัสดีจ้าบาย สวัสดีจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ